กคนเคยได้ยินเรื่องผีเปรตหรือเปล่าฮะสำหรับผมนะผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากๆอันนี้หมู่บ้านผมโคกดูยูมีนนะฮะทุกคนอันนี้วัดดูยูมีนไหนล่ะผีเปรตหรือว่าผีตัวไหนโผล่มาดิไหนวะทุกคนไม่เห็นจะมีเลยบริเวณเสาชิงช้าเขาบอกว่ามีไม่เห็นจะมีนี่ทุกคนดูให้หมดเลยบริเวณเจดีย์บริเวณเสาชิงช้าบริเวณหน้าวัดนี่เห็นไหมมีซะที่ไหนล่ะทุกคนเห็นไหมทุกคนผมบอกแล้วว่าผีอะมันไม่มีอยู่จริงหรอกและไอ้ผีเปรตนั้นนะมันจะมีหรือเปล่ามันยุคไหนกันแล้วพวกคนแก่ชอบเล่าเรื่องอะไรก็มาฮะ เธอมีบุญมากนะฉันปรากฏตัวให้เธอเห็นได้ง่ายๆแบบเนี้ยฉันต้องการบุญจากเธอแบ่งบุญให้ฉันหน่อยสิฉันทรมานเหลือเกินแบ่งบุญให้ฉันหน่อยสิฉันทรมานเหลือเกิน